สวัสดีครับพบกับ Easy DIY อีกแล้วนะครับวันนี้นะครับมารีวิวนะครับบานพับลูกถ้วยนะราคาตัวละ5 บาทหรือคูละ5 บาทตัวละ5 บาทตัวละใช่ไหมคูละ10 บาทในราคานะครับในฉนวนราคาเนี่ยตัวละ5 บาทนะครับคู่ละ10 บาทนะครับเรามาดูเนื้องานกันเลยครับว่าหน้าตาเป็นยังไงบ้างนะครับก่อนอื่นนะครับดูการแพ็กกิ้งแพ็กกิ้งก็มาในกล่องนี้นะครับกล่องสีเนี่ยตรงนี้ไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่หรอกครับเพราะมันเป็นเหล็กนะค่อนข้างแข็งแรงนะครับเพราะฉะนั้นกระทุ่งกระแทกอะไรก็คงไม่เป็นไรเท่าไหร่นี่นะครับเดี๋ยวเรามาแกะกันดูกันเลยครับนะครับในกล่องก็จะให้ในถุงก็จะให้น็อตมาด้วยนะครับหน้าตาจะประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับมันจะแยกชิ้นมาต้องมาใส่นิดนึงนะครับใส่เข้าไปนี้ครับดูเนื้องานก็โอเคครับพอไหวอาจจะมองลงไปมองนิดนึงครับแต่ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะมันอยู่ข้างในนะครับเดี๋ยวเราไปดูการติดตั้งกันนะครับเราเริ่มการติดตั้งด้วยการวัดระยะนะครับวัดระยะแล้วก็เผื่อตรงลูกถ้วยด้านล่างนะครับสักประมาณ2 มิลเนี่ยนะครับ2 มิล 3 มิลพยายามให้ติดใกล้ที่สุดนะครับแต่ว่าไม่ทะลุไม่บาดลงไปด้านล่างนะครับเพื่อเวลาติดไม้เข้าไปแล้วเนี่ยเวลาเปิดประตูมันจะไม่ติดนะครับแล้วก็ใช้ดอกคว้านดอกคว้านบานพับลูกถ้วยนะครับตรงนี้ก็สามารถหาซื้อได้ตาม Lazada เลยนะครับจากนั้นมายึดติดกับตัวเลยยึดติดกับตัวชิ้นงานเลยนะครับก็ยิงน็อตเข้าไปเลยครับงานนี้ทำเป็นตีมไม้ลังนะครับยิงให้ครบทั้งหมด4 ตัวจากนั้นลองเปิดปิดดูนะครับถ้าติดก็สามารถมาตั้งได้นะครับมาตั้งตัวตั้งนิดนึงนะครับติดตั้งแล้วก็จะประมาณนี้นะครับนะครับมีเวลาปิดมีสโลว์ด้วยตัวนี้นะครับก็ลองไปหาซื้อดูนะครับใน Lazada ตามลิงก์ด้านล่างนี้นะครับขอบคุณมากครับ